ก็ในนี้มีอยู่ประมาณเกือบ60 ต้นนะครับต้นฮอปเนี่ยต้นหนึ่งเนี่ยอยู่ได้10 ปีถึง20 ปีนะครับถ้าปลูกในดินต้องมีตัวน้ำมันนี้ด้วยซึ่งเราสามารถดมกลิ่นเช็คได้ถูก็หลังมือดมก็ได้เช็คง่ายๆคร่าวๆก็ได้ครับลองดูก็ได้ครับก่อนที่จะมาเริ่มทำฟาร์มครับผมทำตัวบริษัทซอฟต์แวร์พัฒนาแอปพลิเคชันบนมือถืออยู่ประมาณ14 ปีครับก็ตัวบริษัทค่อนข้างอิ่มตัวแล้วก็แอปพลิเคชันบนมือถือเนี่ยของต่างประเทศเขาก็มีแจกฟรีเยอะเข้ามาทำตลาดในเมืองไทยเยอะทำให้แข่งขันสู้เขาไม่ได้ครับก็เลยตัดสินใจว่าหยุดบริษัทดีกว่าก็ปิดบริษัทไปครับเป็นบริษัทของตัวเองนะครับเริ่มจากตอนที่ทำบริษัทปีท้ายๆนะครับภรรยามีลูกครับก็อยากจะปลูกผักทานเองครับเพื่อลดยาฆ่าแมลงเรื่องไงครับก็เลยเริ่มศึกษาเรื่องปลูกผักอีกอย่างหนึ่งก็คือช่วงประมาณปลายปี 2014 เนี่ยผมได้ไปเรียนเกี่ยวกับเรื่องทำคราฟต์เบียร์นะครับที่เกาะเกร็ดพอไปเรียนก็รู้ว่ามันมีวัตถุดิบทางการเกษตรชื่อว่าฮอปเนี่ยที่ปลูกก็ต้องใช้ในเบียร์เนี่ยก็เลยลองปลูกเรามาเริ่มปลูกฮอปดูครับต้องบอกว่าตัวฮอปเนี่ยครับมันเป็นไม้ที่อยู่ในเมืองหนาวนะครับก็คือจุดที่เขาปลูกทั้งหมดเนี่ยคือเป็นยุโรปอเมริกานิวซีแลนด์ออสเตรเลียอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็เป็นจุดที่อากาศเย็นต่ำเกินถึง0 องศานะครับช่วงแรกที่เอามาปลูกเนี่ยผมก็ลองปลูกในห้องที่ควบคุมอุณหภูมิก็คือเป็นห้องนอนเก่าอะไรเงี้ยครับต้องเปิดแอร์สัก25 องศาผมก็ปลูกแล้วมันก็ออกดอกได้ดีก็เลยลองเอามาปลูกข้างนอกดูแบบไม่คุมอุณหภูมิมากอะไรเงี้ยไม่ต้องเปิดในห้องแอร์มันก็ยังได้ผลได้ครับพื้นที่ของเราตอนนี้ประมาณ4 ไร่นะครับตอนนี้มี7 โรงเรือนแล้วจะมีโรงเรือนที่เป็นโปรดักชันอยู่ประมาณ2 โรงนะครับที่ใช้ในการผลิตผลิตภัณฑ์ออกมาจริงๆครับที่เหลือคือเป็นโรงสำหรับการรีเสิร์ชทั้งหมดเพื่อจะได้ต้นที่มีคุณภาพดีขึ้นเรื่อยๆครับตัวนี้เป็นโรงเรือนที่เป็นโรงเรือนเป็นศูนย์การเรียนรู้นะครับก็คือเราเปิดให้เข้าเยี่ยมชมได้ทุกเสาร์อาทิตย์ 11 โมงถึง 5 โมงเย็นนะครับคือจะมีตัวดอกฮอปอยู่ในบางช่วงอย่างช่วงนี้คือต้นก็จะออกดอกแล้วสักอีก2-3 อาทิตย์ก็จะมีดอกแล้วครับก็ในนี้มีอยู่ประมาณเกือบ60 ต้นนะครับต้นฮอปเนี่ยต้นหนึ่งเนี่ยอยู่ได้10 ปีถึง20 ปีนะครับถ้าปลูกในดินแต่เราปลูกในกระถางเนี่ยมันค่อนข้างเล็กก็คือมันอยู่ได้ประมาณ2-3 ปีเก็บได้2-3 ปีก็คือต้องเปลี่ยนกระถางใหม่ต้นที่มีคือเราอาจจะต้องลงไปปลูกในดินในอะไรเงี้ยแทนตอนนี้วัตถุดิบทั้งหมดของการทำเบียร์เนี่ยถ้าไม่นับเรื่องน้ำเนี่ยก็คือนำเข้าทั้งหมดมอสจากข้าวบาเล่ข้าวสาลีดอกฮอปตัวยีสต์เป็นของนำเข้าทั้งหมดเราก็เลยอยากจะปลูกให้มันได้มีคุณภาพทัดเทียมของนอกแล้วก็ลดการนำเข้าแล้วก็สามารถมาใช้ในผลิตภัณฑ์ของตัวเราเองได้ว่ามันเป็นของไทยจริงๆครับอันนี้จะเป็นโรงที่สูง5 เมตรกว่าด้านบนสูงสุดประมาณเกือบ7 เมตรครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเก็บแล้วครับต้นในโรงนี้ทุกต้นนี่คนละสายพันธุ์กันทั้งหมดเลยมีอยู่120 ต้นก็คือเป็นอันที่เรากำลังคัดเลือกอยู่เป็นอันนี้เพาะจากเมล็ดที่เราเพาะเองทั้งหมดดอกฮอปเนี่ยในดอกเนี่ยจะมีน้ำมันหอมระเหยมีน้ำมันกลิ่นต่างๆรวมถึงมีสารที่ทำให้ลดขมซึ่งตัวนี้ก็คือเป็นวัตถุดิบหลักของเบียร์การนำไปใช้ก็คือเอาไปต้มประมาณ60 นาทีนะครับการต้มเนี่ยสารที่มันมีอยู่ในดอกเนี่ยมันจะทำให้ขมแล้วก็จะมีกลิ่นมีรสชาติต่างๆออกมาครับข้างในก็คือตัวน้ำมันที่เราบอกเนี่ยมีสีเหลืองๆส้มๆเนี่ยตัวนี้เป็นตัวสิ่งที่เราต้องการนะต้องมีตัวน้ำมันนี้ด้วยซึ่งเราสามารถดมกลิ่นเช็คได้ก็คือเรารูปตัวนี้มาตัวน้ำมันเนี่ยที่ติดอยู่ที่นิ้วเนี่ยมาถูกับมือครับถูก็หลังมือดมก็ได้เช็คง่ายๆคร่าวๆก็ได้ครับว่ามีกลิ่นหรือยังลองดูก็ได้ครับผลผลิตของที่นี่คืออย่างที่บอกครับเรามีตัวดอกสดมีหลายสายพันธุ์ราคาแล้วแต่สายพันธุ์นะครับประมาณ 2,000 ถึง 3,000 บาทต่อกิโลดอกสดนะครับถ้านำไปแปรรูปจะเป็นคราฟต์เบียร์คือเราไปทำโรงขวดที่ทำที่เวียดนามครับกับปัจจุบันนี้เราทำที่โรงเบียร์ที่เป็นทำเบียร์สดนะครับการทำคราฟต์เบียร์การทำเกษตรปลูกฮอปเนี่ยค่อนข้างจะคล้ายกันก็คือมันมีการใช้เรื่องของจุลินทรีย์การหมักสภาพอากาศสภาพแวดล้อมอะไรเนี่ยแทบจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกันทั้งหมดนะครับก็คือพอเราก็สนุกกับการเรียนรู้ได้ความรู้ใหม่ๆก็คือรู้สึกว่ามันไม่น่าเบื่ออีกอย่างคือตัวสุขภาพแน่นอนครับแตกต่างกันมากตอนทำซอฟต์แวร์เนี่ยคืออยู่ในห้องแอร์นั่งทำทีมคอมพิวเตอร์วันละ10 ชั่วโมง
12 ชั่วโมงเนี่ยไม่ค่อยได้เดินเลยเราทำฟาร์มฮอปเนี่ยครับเดินตลอดวันละ5 กิโล 6 กิโลเป็นอย่างน้อยครับก็คือเดินวันเป็น19,000เพื่อดูแลต้นไม้ของเราเนี่ยครับก็มีความสุขคนละด้านกันครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ